มือกลองลองไมค์ในเอพิโซดนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนไมค์โอเวอร์เฮดกลองของผมใหม่นะครับผมก็เลยจัดมาคู่หนึ่งเลยแล้วก็เป็นไมค์ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวแล้วก็รู้สึกว่าราคามันดูสมเหตุสมผลนะครับตัวนึงเนี่ยไม่ถึง 10,000 บาทก็โอเคนะครับแล้วก็ซุ้มเสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็2กล่องนี้เนี่ยก็คือ Vermadio WA87JR Studio Essential นั่นเองครับสวัสดีครับผมพิมเองนะครับและคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับไมค์ Vermadio WA87JR ซึ่งเป็นตัว Studio Essential นั่นเองนะครับก็เป็นตัวถูกสุดของตัว 87JR เลยก็ว่าได้นะครับก็คือจะตัดในเรื่องของพวกช็อคเมาส์หรือว่าการปรับ Polar Pattern หรือตัว Pad Switch นั่นเองนะเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจจะเอามาใช้เป็นไมค์ Overhead เป็นหลักก็เลยคิดว่า Polar Pattern ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วผมเองก็มีตัว WA47JR อยู่แล้วซึ่งมันก็สามารถแพดได้สามารถทำนู่นทำนี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งไอตัวปรับ Polar Pattern ผมไม่ได้ใช้ครับแล้วก็ตัว Pad Switch มีใช้บ้างนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะเอามาใช้เป็น Overhead ผมก็เลยคิดว่าPad Switch ไม่จำเป็นกับการเอามาใช้งานนะครับแล้วก็ราคามันก็ถูกลงไปเยอะพอสมควรเลยส่วนตัวช็อคเมาส์เนี่ยผมคิดว่าผมไปซื้อแยกใน Shopee เอาก็น่าจะถูกกว่านะครับตัวนึงก็ไม่ถึงพันนะ400-500 บาทอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้กะจะใช้ช็อคเมาส์อยู่แล้วก็เลยแบบไม่จำเป็นเนาะก็เลยนี่แหละจัดตัวนี้มานะเสียงก็เหมือนกันเลยนะครับแค่ต่างกันในเรื่องของออปชันและการปรับ Polar Pattern กับ Pad Switch ก็เท่านั้นเองก็จะเป็นเจ้า2กล่องนี้นะครับ2กล่องนี้เนี่ยผมสั่งก็จะส่งสินค้าแยกกันมาเพราะผมสั่งใน Shopee นะครับผมจะสั่งแยกออเดอร์เพราะผมต้องการจะใช้โค้ดส่วนลดแยกกันนะครับมันได้ส่วนลดเยอะกว่าอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะกล่องแรกเนี่ยเพิ่งมาเมื่อวานนะส่วนกล่องนี้เนี่ยเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยก็เมื่อวานก็แกะกล่องลองกับ Overhead ไปข้างนึงแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าผมชอบโทนเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาอีกข้างนึงเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันสักหน่อยนะครับนี่เลยนี่นะครับในกล่องก็จะมีในส่วนของบันเดิลต่างๆเนาะแล้วก็มีกระเป๋านี่นะครับเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับมีซิปเปิดตรงนี้ก็ใส่ตัวไม้ได้เวลาจะพกพาไปที่ไหนเนาะแล้วก็มีพวกสติ๊กเกอร์ใบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็มีฟองน้ำบันเดิลที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะมีตัวโฮลเดอร์แบบนี้นะครับมันจะไม่ใช่แบบช็อคเมาส์เนาะซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าผมใช้นี่แหละเพราะมันไม่เกะกะสายตาดีเวลาที่แบบว่าเอาไปจ่อไว้เฮดช็อคเมาส์มันอาจจะไปบังตัวไมค์มุมด้านบนของผมอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยเพียวๆดีแล้วก็ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งในการยึดโอเวอร์เฮดอยู่แล้วผมยึดกับเพดานเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาพวกเรโซแนนซ์ที่แบบมันจะแบบทำให้เรโซแนนซ์ที่มันสั่นเข้ามาที่ตัวไมค์ได้มากนักเนาะแล้วก็นี่เลยนี่คือตัวไมค์นะครับผมนี่เลยครับนี่ก็คือ Vermadio WA87JR นะครับผมนี่นะก็คือเขาจะรับเสียงเป็นคาร์ดิออยด์ด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับนี่ตัวนี้สำหรับไมค์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวงจรแบบเฟดที่ไม่มีตัวหม้อแปลงนะครับก็เป็น transformerless ก็น่าจะให้ซาวด์ที่ค่อนข้างจะ stable เนาะถ้าเทียบกับพวก transformer หรือว่าพวกทูบอะไรพวกเนี้ยเนาะนะครับก็น่าจะได้ซาวด์ที่แบบ stable มากกว่านะครับสมมุติว่าอัดวันนี้พรุ่งนี้แก้เนี่ยผมคิดว่าถ้า position มันอยู่ที่เดิมแล้วคนตีเหมือนเดิมก็น่าจะได้ซาวด์ที่ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักถ้าเทียบกับทูบหรือว่าตัว transformer นะผมก็เลยคิดว่าใช้ตัวเนี้ยก็น่าจะโอเคบวกกับราคามันไม่ถึงหมื่นนะครับตัวหนึ่งก็เลยเข้าท่าคุ้มนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรปะตัวอีกตัวเป็นปะเนี่ยอ้าวเฮ้ยได้ตัวซีเคท คิดว่าโรงงานเนี่ยน่าจะประกอบผิดพลาดแน่เลยแบบเขาน่าจะขันตัวไดอะแฟรมไม่แน่นแน่เลยเนี่ยมันถึงสั่นได้อันนี้ไม่มีนะเฮ้ยอันนี้ผมยึดตัวบอดี้แน่นแล้วนะแต่มันยังสั่นได้แปลกมากเลยเดี๋ยวต้องถามซัพพอร์ตจากร้านที่ซื้อมานะครับผมแล้วก็นี่อยากให้ดูด้านในก็จะเป็นในส่วนของวงจรเนาะนี่ก็จะเป็นวงจรแบบ SMD บลาบลาก็ว่ากันไปนะครับอย่างที่บอกเลยผมจะเน้นเอามาใช้กับกลองเป็นหลักซึ่งจะเอามาใช้กับตัว Overhead แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะทดลองอะไรให้มันไปไกลกว่านั้นนะครับผมก็ได้มีการเอามาลองจ่อกับตัวเบสดรัมที่เป็น outside นะครับก็คือด้านนอกแล้วก็มีทดลองกับทอมทดลองกับฟลอร์ทอมแล้วก็ทดลองกับ snare top ดูครับว่าซาวด์โดยรวมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็คลิปนี้เนี่ยรีวิวแค่นี้เลยนะเน้นไปฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรเนาะไปชมเสียงกันเลยครับ
โอ้ยครับเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Vermadio WA87JR Studio Essential คู่นี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาไปเจาะ overhead เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับรู้สึกว่า quality ย่านแหลมที่เป็นแบบย่านแอร์เนี่ยก็ยังให้คาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างจะจัดจ้านอยู่แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแผดหรือว่าแหลมเสียดหูจนเกินไปนะครับแล้วก็โทนโดยรวมโอเคเลยย่านโลอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าแบบว่าเทียบกับตัว WA47JR แต่ว่าผมรู้สึกว่าจอ overhead เอาตัว87น่าจะดีกว่าตัว 47JR นะเพราะ 47JR มันน่าจะเป็นเน้นพวก mid low ลงไปอะไรเงี้ยย่านแหลมมันไม่ quality จัดเท่านี้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มิติซ้ายขวาเนี่ยจากที่ผมได้เคยใช้ตัว large diaphragm ที่เป็นแบบพวกแบรนด์จีนหรือว่าหลายๆแบรนด์ที่แบบว่าเน้นย่านแหลมมากๆบางทีpolar pattern ย่านแหลมเขาค่อนข้างจะแคบมากครับทำให้แบบเวลาเราจ่ออย่างเงี้ยแล้วเราทำซ้ายขวาแบบ 100% เลยมันอาจจะแบบว่าซ้ายเกินไปขวาเกินไปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามิติถือว่าโอเคเลยถ้าเทียบกับไมค์เพนซิลไอ้2ตัวเนี่ยคือมันซ้ายจัดขวาจัดมากกว่าก็จริงแต่รู้สึกว่ายังทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยครับสำหรับไมค์ที่เป็น large diaphragm ตัวนี้นอกเหนือจาก defect ไอตัวนี้เนี่ยที่ผมต้องไปเคลมกับทางร้านให้ร้านเปลี่ยนตัวใหม่มาให้เนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรนะทีนี้เรามาคุยในเรื่องของเสียงเวลาเอาไปจ่อโคสไมค์ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยผมซื้อเป็นตัวที่มันไม่มีแพดสวิตช์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า SPL มันก็อาจจะน้อยเล็กน้อยสำหรับเอาไปจ่อพวกโคสไมค์อะไรประมาณเนี้ยผมได้ลองเอาไปจ่อกระเดื่องแล้วนะครับไม่รอดนะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบเหยียบหนักแต่ถ้าเกิดเหยียบแบบนุ่มๆตัวเนี้ยจ่อได้สบายเลยนะครับหรือแม้แต่ตัวทอมหรือฟลอร์ทอมเนี่ยก็เช่นเดียวกันเลยครับแต่ว่าทอมกับฟลอร์ทอมก็คือตีได้ดังหน่อยเนาะก็ยังแบบไม่พีคมากอะไรประมาณนี้ส่วนสแนร์เนี่ยก็ตีแรงๆก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะก็คือค่อนข้างจะคลิปมากๆเลยสำหรับไมค์คู่นี้แต่ถ้าเอามาจ่อว่าเฮดผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้นะสำหรับไมค์คู่นี้ถ้าเทียบกับราคาของมันแล้วสุดท้ายนี้ครับคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับและคลิปในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับต้องเอาไมค์ไปเคลมก่อนสวัสดีครับโอเคครับผมก็ได้คุยกับทางร้านแล้วนะครับแต่ก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกค่อนข้างเสียความรู้สึกเล็กน้อยนะครับจากการได้คุยกับทางร้านที่ผมได้ซื้อใหม่มานะครับก็ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับคือผมก็ส่งข้อความไปเนาะว่าเฮ้ยไมค์มันเกิดดีเฟกต์แบบนี้จากโรงงานแบบมันเขย่าได้ผมก็ถ่ายคลิปไปเนาะแล้วผมก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะแบบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่อยากจะแบบเสียเวลาส่งไปส่งมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าคนที่จ่ายตังค่าส่งไปหาที่ร้านมันก็ต้องเป็นผมอยู่ดีใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเสียเวลาด้วยเสียตังค์ด้วยผมก็เลยถามร้านว่าเฮ้ยเราขันน็อตเองได้ไหมถ้าเกิดมันทำได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เปิดตัวบอดี้ของไมค์ตัวเนี้ยเนาะบอดี้ของไมค์ตัวนี้มันสามารถเปิดได้ด้วยมือเปล่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมืออะไรเพราะเขาออกแบบมาแบบนั้นทางแอดมินเขาก็ได้เปิดดูแล้วเขาก็บอกโอ้แกะบอดี้แล้วนี่สิ้นสุดประกันทันทีถือว่าหมดประกันทันทีผมว่าฮะอะไรนะเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยแต่ผมก็แย้งไปครับว่าบอดี้ตัวนี้เราสามารถเปิดได้โดยที่ไม่สิ้นสุดประกันเพราะว่าไม่ได้มีวอยบอกและตัวคู่มือเองบอกแค่ว่าห้ามทำการดัดแปลงแก้ไขซึ่งผมเปิดอย่างเดียวการเปิดไม่เท่ากับเป็นการดัดแปลงแก้ไขเพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดประกันยังอยู่ครบไม่ขาดใดๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็แบบหายไปพักนึงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้ซัพพอร์ตที่เป็นช่างติดต่อกลับไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทีนี้ผมก็รอพักนึงช่างก็ติดต่อกลับมาครับแล้วก็เขาก็ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่าให้ฟังไปประมาณว่าแบบเนี่ยผมลองแล้วผมรู้สึกว่ามันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนไมค์มันไดอะแฟรมมันล็อกไม่สนิทเลยผมก็หาสาเหตุว่าแบบมันเป็นที่ตัวก้านที่ยึดกับตัวไดอะแฟรมหรือว่าเป็นก้านที่ยึดกับไดอะแฟรมแล้วมันจะมีตัวยึดกับบอดี้ของตัวไมค์ตัวเนี้ยตัวโครงมันเป็นที่ตัวไหนกันแน่ผมก็หาจนเจอว่าเฮ้ยมันเป็นที่น็อตที่ยึดกับตัวโครงบอดี้มันไม่สนิทมันไม่แน่นแล้วคือเขาใช้กาวที่เอาไว้กันคลายครับต่อให้ผมขันผมก็ขันไม่ได้อยู่ดีเพราะมันติดกาวกันคลายขันไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนแรกผมก็ถามไปว่าผมแก้ไขปัญหาเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามเนาะใช่ผมก็เสียความรู้สึกไปแล้วเนาะทางช่างเขาก็บอกเหมือนกับว่า
ทางเซลล์ที่เป็นแอดมินอ่ะเขาไม่ได้ประสานงานแบบบอกรายละเอียดทำให้ช่างอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้ที่พูดถึงอ่ะมันคือไมค์ยี่ห้ออะไรหน้าตาเป็นยังไงช่างเขาก็บอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแกะแล้วอ่ะมันก็หมดประกันนะเพราะว่าจริงๆมันควรจะส่งกลับไปอะไรประมาณเนี้ยเนาะผมก็บอกว่าเฮ้ยคู่มือไม่ได้มีบอกว่าห้ามแกะได้ไม่มีปัญหาแต่ห้ามดัดแปลงผมก็บอกงี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ใดๆในการแกะไมค์ตัวนี้เลยก็คือแค่ไขอ่ะแล้วก็เปิดบอดี้ได้เลยก็เลยทำให้เกิดการถกเถียงกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพอช่างเขารู้แล้วมันไม่ใช่บอดี้ที่มันเป็นแบบต้องเอาอะไรมาไขอ่ะเป็นบอดี้ที่แบบเราสามารถไขได้ด้วยมือเปล่าช่างก็เข้าใจว่าถ้าเป็นงั้นไม่มีปัญหาหรอกเพราะเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรใช่ไหมนั่นแหละแล้วเหมือนตอนแรกก็ยึกยักเล็กน้อยว่าแบบพยายามยึกยักผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเงี้ยเดี๋ยวผมคุยกับซัพพอร์ตของ Worm Audio โดยตรงดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้ทางนั้นมาคุยกับทางนี้แล้วกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วทางช่างก็บอกเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้เลยดีกว่าส่งตัวเก่ากลับมาแล้วก็เดี๋ยวส่งตัวใหม่กลับไปให้อะไรประมาณเนี้ยครับก็จบเรื่องนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยเอนจอยเท่าไหร่นะครับคือตัวไมค์ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับยกเว้นไอ้ดีเฟกต์ตรงนั้นนะครับแต่รู้สึกว่าการบริการผมรู้สึกว่ามันผิดที่ใครมันผิดที่ตัวแอดมินเองก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของไมโครโฟนว่าแกะแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้ดอกนั้นผมก็รู้สึกไม่ประทับใจเท่าไหร่แล้วแหละเพราะว่าดูจากการตอบของแอดมินแล้วอารมณ์แบบบ่อยๆหมดประกันแล้วถ้าครั้งหน้าเนี่ยซื้อสินค้ามาใหม่ส่งมาเลยนะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนประมาณว่าหมดประกันแล้วอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่แล้วก็ฝ่ายช่างก็โอเคขึ้นมาหน่อยนิดนึงเพราะว่าตัวช่างเองก็ไม่รู้ว่าไมค์มันหน้าตาเป็นยังไงคือเขาประสานงานเขาไม่น่าบอกข้อมูลแน่เลยคือไม่รู้ว่าไมค์อะไรรู้ว่าเป็นโอเคเป็นไมโครโฟนเขาก็คงแบบคิดว่าอาจจะเป็นไมค์ค่ายที่แบบมันต้องขันน็อตขันอะไรเอาอะไรมาขันแล้วจะเกิดรอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นบอดี้ที่แบบว่ามันถอดได้ใช่แล้วคือคู่มือเขียนไว้ชัดด้วยว่าไม่หมดประกันไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาแค่ห้ามดัดแปลงหรือว่าแก้ไขหรือว่าจะไปไขน็อตอะไรข้างในถ้านั้นหมดแน่นอนผมก็เลยไม่ไขไงผมเลยไปถามที่ร้านก่อนว่าเฮ้ยทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าร้านมองว่าผมไปแกะของเขาอะไรเงี้ยนะมันก็น่าปวดหัวนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายเขาก็ให้เคลมจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเคลมครับเพราะว่ามันคือดีเฟกต์จากโรงงานใช่ถึงสุดท้ายไม่ให้เคลมผมก็จะต้องคุยกับทางบริษัทแม่ว่าเฮ้ยสินค้าคุณมีดีเฟกต์นะแล้วมันมาถึงผมได้ยังไงครับเนี่ยเพราะว่า QC มันควรจะแบบว่ามันมีเป็นทอดเนาะมันหลุดมาถึงผมได้แสดงว่า QC คุณแปลกแล้วนะแล้วคือแบบคือเขย่าแล้วมันชัดเลยเขย่าไดอะแฟรมไม่ขยับอะไรเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เขย่าก็ประมาณนี้แหละสุดท้ายแล้วก็รอดูว่ากี่วันจะได้ของเคลมกลับมาใช้งานนะครับก็เสียเวลากันไปครับผมบ๊ายบายปูน